ครับเรามาดูตัวอย่างการหาพื้นที่ใต้กราฟกันนะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ 2x บวก 3 จงหาพื้นที่ใต้กราฟจากข้อ A x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 5 B x เท่ากับ -3 ถึง x เท่ากับ -1.5 และ C x เท่ากับ 3 ถึง x เท่ากับ 0 นะครับตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการหาพื้นที่ใต้กราฟของกราฟเส้นตรงนะครับเพราะว่าฟังก์ชันแปรผันตรงกับ x ยกกำลัง1นะครับซึ่งกราฟเส้นตรงอันนี้เราสามารถวาดกราฟได้ดังนี้นะครับกำหนดแกน x แล้วก็แกน y เสร็จแล้ววาดกราฟเส้นตรงโดยกราฟเส้นตรงเนี่ยเราสามารถหาจุดตัดได้ก็คือจุดตัดแกน y ก็คือตอนที่แทน x เป็น 0 เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y ก็คือ3นะครับส่วนจุดตัดแกน x นะครับก็คือค่าตอนที่เราแทนค่า y หรือฟังก์ชันเป็น 0 ก็จะได้ x เท่ากับ -3 ส่วน 2 หรือ -1.5 นะครับคราวนี้ในโจทย์เนี้ย a b และ c เนี่ยค่าขอบซ้ายสุดก็คือ x เท่ากับ -3 เพราะฉะนั้นเราลองมาหาค่าดูก่อนว่าตอนที่ x เป็น -3 เนี่ยค่าฟังก์ชันของเรามีค่าเท่าไหร่นะครับตอนที่ x เป็น -3 เมื่อเราแทน x เป็น -3 ลงไปเนี่ยฟังก์ชันของเราก็จะได้เป็น -3 ด้วยนะครับก็คือ -3 คูณ 2 ได้ 6 บวก 3 ก็คือจะได้ค่าฟังก์ชันเป็น -3 ส่วนขอบขวาสุดก็คือตอนที่ x มีค่าเป็น5นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันซิว่าตอนที่ x เป็น5เนี่ยค่า y ได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแทน x เป็น5ไป5คูณ 2 เป็น 10 บวก 3ค่า y หรือฟังก์ชันเนี่ยก็จะได้13นะครับคราวนี้มาดูทีละข้อก็คือข้อ A นะครับเราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 5ก็คือจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้ก็คือพื้นที่ส่วนที่ระบายสีนะครับพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นกราฟเส้นตรงเนี่ยการหาพื้นที่ก็จะง่ายเพราะว่าเราสามารถใช้สูตรหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูได้เลยนะครับอย่างในที่นี้ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1 ส่วน 2คูณความสูงคูณผลบวกของเส้นคู่ขนานนะครับความสูงอันนี้ก็คือ0 ถึง 5ก็คือยาวเท่ากับ5นะครับผลบวกของเส้นคู่ขนานก็คือด้านนี้คือ3ด้านนี้ก็คือ13นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็ได้เป็น1 คูณ 5คูณ 3 บวก 13บวก 3ก็ได้16นะครับ16หาร2ได้8คูณ 5ก็จะได้40นะครับแต่คราวนี้ที่ผมต้องการจะทำเปรียบเทียบก็คือถ้าเราใช้วิธีทางแคลคูลัสก็คือเราสามารถอินทิเกรตแบบจำกัดเขตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันไหนก็ตามแล้วก็เอาฟังก์ชันนั้นมาอินทิเกรตเทียบกับ x แล้วจำกัดขอบเขตก็คือเป็นขอบซ้ายและขอบขวาของพื้นที่นะครับในที่นี้เราต้องการหาพื้นที่จาก x 0 ถึง x เท่ากับ 5นั้นขอบเขตของเราคือ0 ถึง 5นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอินทิเกรตออกมาอินทิเกรต 2x ก็จะได้ x กำลัง2ส่วน2x กำลัง2ส่วน2นะครับส่วนอินทิเกรต3ซึ่งเป็นค่าคงที่ก็จะได้ 3x แล้วก็จะมีค่าคงที่ด้วยซึ่งเป็นตัวบวกขึ้นมาแต่ว่าเนื่องจากการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเนี่ยค่าคงที่มันก็หายไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียนค่าคงที่มาก็ได้นะครับดังนั้นเวลาเราได้ค่าที่อินทิเกรตมาแล้วเราก็แทนขอบบนลบด้วยฟังก์ชันเดิมแทนค่า x ด้วยขอบล่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่าแรกก็จะได้เป็นแทน x ด้วย5ก็จะเป็น25นะครับถัดมาก็แทน x ด้วย5แต่ว่าเอาไปคูณ3ก็เป็น15นะครับสำหรับพจน์ที่2เมื่อแทน x ด้วย0เนี่ยมันก็จะเป็น0ทั้ง2พจน์สรุปก็คือพื้นที่ก็จะเท่ากับ25บวก15ก็คือ40จะเห็นว่าคำตอบทั้ง2เนี่ยก็สอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นฟังก์ชันอื่นที่เป็นเส้นโค้งเราไม่สามารถหาพื้นที่โดยใช้สูตรได้เราก็ใช้การอินทิเกรตแบบจำกัดเขตได้เลยนะครับอันนี้มาดูข้อถัดมาก็คือถ้าเราต้องการหาพื้นที่ตั้งแต่-3 ถึง-1.5 นะครับก็จะเป็นพื้นที่ในช่วงตรงนี้นะครับที่ระบายสีตรงนี้-3 ถึง-1.5 ฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะใช้วิธีอินทิเกรตนะครับ 2x ลบ3โทษครับ 2x บวก 3ก็คือฟังก์ชันเดิมนะครับ
อินทิเกรตแบบจำกัดเขตก็คืออินทิเกรตจาก-3 ถึง-1.5 นะครับอินทิเกรตจาก-3 ถึง-1.5 ก็คือ-3 ก็คือขอบล่าง-1.5 คือขอบบนหรือขอบทางขวาของแกน x นะครับที่เราต้องการหาพื้นที่อินทิเกรตก็จะได้ค่าเดิมนะครับ x กำลัง2บวก 3x แล้วเราก็แทนด้วยขอบบนก่อนนะครับก็จะได้เป็น-1.5 ยกกำลัง2บวก3คูณกับ-1.5 นะครับอันนี้คือขอบบนต่อมาเราก็จะลบด้วยนะครับค่าเดิมที่แทน x ด้วย-3 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมี-3 ยกกำลัง2บวกกับ3คูณ x ก็คือคูณกับ-3 นะครับอันนี้เราคิดคำนวณค่าออกมาเนี่ยนะครับพจน์แรกก็จะได้ 1.5 ยกกำลัง2ก็ได้ 2.25 ใช่ไหมครับบวกกับ3คูณ-1.5 ก็จะได้-4.5 นะครับส่วนพจน์ที่2ตัวนี้-3 ยกกำลัง2ก็ได้9บวกกับ3คูณกับ-3ก็คือ-9เพราะฉะนั้นจะได้0นะครับดังนั้นพื้นที่ในที่นี้ก็จะได้เป็น-2.25 นะครับแสดงว่าในการหาพื้นที่ใต้กราฟด้วยวิธีการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเนี่ยพื้นที่ออกมาจะติดลบได้ในกรณีไหนก็คือกรณีที่พื้นที่นั้นเนี่ยอยู่ใต้แกน x นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะโน้ตเอาไว้นะครับว่าพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยใต้แกน x นะครับค่าที่ได้จากการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเนี่ยจะติดลบสุดท้ายนะครับเราลองมาดูข้อ 4นะครับข้อ C เนี่ยเราจะอินทิเกรตตั้งแต่-3 ถึง x เท่ากับ0ก็คือเราต้องการจะหาพื้นที่ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้เลยนะครับคราวนี้พื้นที่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใช่ไหมครับก็คือส่วนที่อยู่ใต้กราฟกับส่วนที่อยู่เหนือกราฟนะครับถ้าเรามองด้วยตาคร่าวๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่2ส่วนนี้มันใกล้เคียงกันดังนั้นถ้ามันเท่ากันนะครับเวลาหาพื้นที่ใต้กราฟออกมาเนี่ยมันจะหักล้างกันเป็น0เพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟใต้แกน x เนี่ยจะติดลบใช่ไหมครับส่วนพื้นที่เหนือแกน x จะเป็นบวกซึ่งในข้อนี้ก็ได้คำตอบออกมาเป็น0ด้วยนะครับเรามาดูเป็นขั้นตอนนะครับก็คือเราก็อินทิเกรตฟังก์ชันเดิมแต่ว่าคราวนี้อินทิเกรต x ตั้งแต่-3 ถึง0นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนขอบเขตของการอินทิเกรตเป็น-3 ถึง0นะครับอินทิเกรตออกมาได้ x กำลัง2บวก 3x แทนค่าขอบเขตจาก-3 ถึง0ดังนั้นเมื่อแทน x เป็น0ก็จะได้0นะครับลบด้วยเมื่อแทนฟังก์ชันด้วย-3ก็จะเป็น-3กำลัง2บวก3คูณ-3แต่ว่า-3กำลัง2ก็ได้9บวกด้วย3คูณ-3ก็คือบวกด้วย-9เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น0นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือจะได้พื้นที่ใต้กราฟเป็น0ตามที่เราคาดเอาไว้นะครับ